ทฤษฎีตุลาคมเราจะเลิกจมอยู่กับความทุกข์แล้วนะเพราะถ้า October Theory มีจริงเราขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสิ่งไหนที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจแต่หลุดออกจากวงโคจรของชีวิตไปขอให้ต่างได้เริ่มต้นใหม่และจากกันด้วยดีเวลาที่เหลือนับจากนี้จะได้มีแต่เรื่องราวที่แฮปปี้ให้ยิ้มได้สักทีเพราะเราจะขอก้าวเดินต่อไปให้มีความสุขแล้วนะ